โอเคมานะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับกับเครื่องวัดคลื่นสมองเวลาทำสมาธินะฮะของ Brain Co นะฮะ Brain ที่แปลว่าสมองนะครับแล้วก็ Co นะครับขั้นแรกก็คือเราก็เปิดแอปพลิเคชันของเขาไว้นะครับแล้วก็คาดนะฮะ Brain Co เนี่ยนะครับคือ Brain Co นี่จะมีเซ็นเซอร์นะครับในการวัดคลื่นอัลฟาเดลต้าอัลฟาอะไรประมาณนี้ก็คือคลื่นสมองของเราที่ออกมาเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับเราก็คาดไปให้จุดสัมผัสเนี่ยนะครับสัมผัสกับหน้าผากของเรานะฮะถ้ามีผมนี่ก็ต้องเสยผมขึ้นไปนะครับพอดีผมไม่มีผมนะฮะก็พอคาดเสร็จปุ๊บนะครับจริงๆต้องกดปุ่มเครื่องก่อนนะฮะ ผมมากดตอนนี้ก็ได้นะครับกดตอนนี้กดปุ่มเครื่องอันนี้ก็คือแอปพลิเคชันของเขานะครับที่อยู่อันนี้เดี๋ยวถ้าเครื่องมันลิงก์กันปุ๊บนะฮะตอนนี้แอปเปลี่ยนไปแล้วนะครับเขาก็จะบอกนะครับเป็นตัวเลขบอกมา14อันนี้คือคลื่นสมองของเรานะครับที่เจ้าเครื่องวัดได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาทำโดยวิธีการเจริญสติ14จังหวะนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูนะฮะเป็นฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะผมดูไม่ชัดมีโฟกัสมีอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งมีรีแลกซ์นะครับมีโฟกัสมีสลีปมีแท็กเกอร์เดี๋ยวเราจะโฟกัสก็แล้วกันนะครับโฟกัสอันนี้นะฮะโฟกัสไปเลย5-10 นาทีนะครับอันนี้ก็จะมีขึ้นหน้าให้ดูนะครับชุบเนี่ยชัดๆนะอย่างนี้แล้วกันนะฮะขึ้น5-10 นาทีสตาร์ทคือผมเลือกเอาไว้เป็นเสียงของฝนนะฮะผมชอบเสียงฝนนะครับมันก็จะมีเสียงฝนทีนี้สำหรับคนที่เขาทำสมาธิแบบเก่งมากๆนะครับผมเคยเจอก็คือเขาจะปิดเสียงเลยเขาจะไม่มีเสียงพวกนี้เลยนะฮะคือใช้คลื่นวัดคลื่นสมองอย่างเดียวโดยปิดเสียงไปเลยนะฮะโดยไม่มีเสียงไปเลยอันนี้เครื่องมันก็จะทำงานไปนะครับอันนี้นะฮะจุดเนี่ยนะฮะมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเอาแหละเดี๋ยวผมไม่ชอบนั่งสมาธิเฉยๆนะฮะผมจะชอบนั่งสมาธิทำจังหวะนะครับไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเอาเสียงดังๆเลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเร่งเสียงสุดเลยจะได้ชัดๆนะครับโอเคครับอันนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงกันแล้วนะฮะชัดๆเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับวันนี้เนี่ยโอเคเครื่องก็จะทำงานไปฮะนับตามเวลาเนี่ยนะฮะถอยหลังไปเดี๋ยวผมขออนุญาตหลับตาหน่อยนะครับคือผมอยากรู้ว่าถ้าเรามีสมาธิมากๆแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงอะไรขึ้นมานะฮะเสียงกวนจะหยุดไปครับถ้าสงบมากๆเสียงฝนจะหยุดไปนะฮะตอนนี้เหลือแต่เสียงดนตรีนะครับเสียงฟู่ฟ้าเมื่อกี้หยุดไปนะฮะ โ
ผมลืมตาแล้วเดี๋ยวจะดูว่าเมื่อเปิดอายตนะแล้วเนี่ยความสงบลดน้อยลงแล้วเนี่ยเสียงฟู่มาแล้วได้ยินไหมฮะเสียงที่เป็นเสียงฝนมาแล้วครับแสดงว่าความสงบลดน้อยลงนะฮะอ๋ออันนี้มีเสียงฝนเดี๋ยวผมลองหลับตาอีกรอบหนึ่งนะฮะดูว่าเสียงจะแบบถ้าเป็นเสียงดนตรีเคลียร์เลยนี่แสดงว่าสงบใช่ไหมฮะแป๊บนึงโอเคครับเอาละเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การทำสมาธิในแบบต่างๆนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยตอนนี้เสียงฟู่ฟ้ามาแล้วคือเริ่มฟุ้งแล้วนะฮะเดี๋ยวในอนาคตก็จะมาบอกลักษณะของการทำสมาธิที่เป็นการวางใจที่แตกต่างกันนะครับระหว่างสมถะภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนาตอนนี้เราเอาเท่านี้ก่อนเราก็กดหยุดไปนะฮะกดหยุดไปแล้วก็กดดูคลื่นสมองของเรานะฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นกราฟนะครับแสดงคลื่นสมองนะฮะไอตัวขึ้นข้างบนเนี่ยคือ active นะฮะก็คือสมองเนี่ย active นะครับแล้วก็ไอข้างล่างนี่คือสงบนะฮะสงบมากก็จะขึ้นต่ำมากนะครับก็คือ deep เลยนะฮะสงบน้อยก็คลามตรงเนี้ยนะฮะที่ผมลืมตาหลับตาลืมตาเมื่อสักครู่นี้ที่เสียงฝนมันหายไปเนี่ยก็คือสงบมากแล้วก็ลืมตาแล้วก็หลับตาแล้วก็ลืมตาเนี่ยนะครับอันนี้โอเคนะฮะผมโอเคมากกับราคานี้นะครับราคาในหลักที่แบบว่าไม่กี่พันบาทแล้วก็คุณภาพได้ระดับนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นการเรียนแบบแล้วก็พัฒนาขึ้นให้มันดียิ่งขึ้นนะครับมากกว่าของต้นแบบซึ่งของต้นแบบราคาแพงมากนะฮะ 20,000 กว่าบาทหรือไงเนี่ยอันนี้ของต้นแบบนะครับต้นแบบคือ Muse นะครับ ของอเมริกาคือ Muse เนี่ยไม่มีตัวแทนนำเข้าในไทยนะฮะถ้าสั่งซื้อก็ต้องสั่งมาจากเมืองนอกนะครับแต่อันเนี้ยมีตัวแทนในไทยและผมเนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยผมถือว่าโอเคนะฮะถ้าดูกันจริงๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยในการวัดคลื่นสมองก็คือพอลืมตาและมีเสียงฝนเลยพอหลับตาเจริญสติแล้วเสียงฝนหายไปเงียบเลยนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าค่อยมาดูการวางใจว่าพอพลิกยังไงเป็นสมถะภาวนาที่เราอยากจะให้เกิดสมาธิพลิกยังไงเป็นวิปัสสนาภาวนาได้เลยนะฮะในการกระทำอาจจะนั่งสมาธิเฉยๆแต่ปรับจิตนิดเดียวเป็นสมถะปรับจิตนิดเดียวเป็นวิปัสสนาอาจจะเจริญสติด้วยการเคลื่อนไหวขยับมือ14จังหวะเนี่ยนะครับพลิกนิดเดียวเป็นสมถะพลิกใจนิดเดียวเป็นวิปัสสนาทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับ